สถานที่ที่สงัดที่สุดคือสถานที่ที่มีความสุขที่สุดสงัดจากความวุ่นวายของจิตสงัดจากกิเลสสงัดจากตัณหาความอยากที่ทำให้เราไม่รู้จักอิ่มต้องแสวงหามาเติมเต็มตลอดเวลายิ่งหาก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ไม่มีวันจบวันสิ้นสถานที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากมายไปด้วยผู้คนเรือนหมื่นแต่กลับเต็มไปด้วยความเงียบสงัดสถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของใครบางคนที่หัวใจกำลังเรียกร้องและแสวงหามาตลอดชีวิตและสำหรับผู้ที่ค้นพบแล้วเคยสัมผัสและรับเอาประสบการณ์ธรรมะที่นับวันจะหาได้ยากยิ่งในโลกใบนี้สถานที่และเวลาที่ผมพูดถึงหมายถึงงานธุดงควัตรที่วัดท่าสุงแทบทุกท่านที่เคยไปร่วมในงานบุญนี้เมื่อมีโอกาสจะต้องหาเวลากลับมาร่วมงานทุกครั้งหากปีไหนไม่ได้เดินทางไปร่วมในงานธุดงควัตรทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไปบางอย่างการเดินทางไปที่วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์ในครั้งนั้นมีสาเหตุมาจากการที่ไม่อาจไปร่วมงานธุดงควัตรที่วัดท่าสุงประจำปีนั้นได้จึงมีความคิดที่จะนำสิ่งของไปออกโรงทานโดยฝากไปกับพระคุณเจ้าที่วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์จึงเป็นที่มาของการทำคลิปเจ้าแม่จามเทวีหลังจากเดินทางกลับจากวัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์ในคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นผมไปทำธุระที่สำนักราชการแห่งหนึ่งระหว่างที่นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่นั้นก็ได้พูดคุยกับคนรู้จักซึ่งสนใจในการปฏิบัติภาวนาในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแต่การพูดคุยสนทนาของผมกลับเป็นที่สนใจของข้าราชการผู้หนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในห้องนั้นเธอเดินเข้ามาหาผมพร้อมกับอ้อนวอนช่วยให้เธอได้พบกับญาติธรรมของผมซึ่งปรากฏอยู่ในรูปถ่ายเจ้าแม่จามเทวีผมพยายามบ่ายเบี่ยงข้าราชการสาวผู้นั้นด้วยเหตุที่ญาติธรรมของผมไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านแต่เธอมีความพยายามอย่างมากทุกครั้งที่เจอหน้ากันเธอก็จะเข้ามาอ้อนวอนดูแล้วก็น่าเห็นใจผมจึงนำเรื่องของเธอไปบอกกับญาติธรรมว่ามีคนมาร้องขอให้ช่วยตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่เมื่อเวลาเธอนั่งปฏิบัติพระกรรมฐานก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าช่วยน้องด้วยลูกเจ้าของเสียงก็คือท่านแม่ที่วัดทิพย์อัปสรนั่นเองเมื่อออกจากสมาธิเธอจึงโทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้หญิงคนดังกล่าวเหมือนคนที่คุ้นเคยกันมานานทั้งที่พูดคุยกันครั้งแรกบอกเล่าถึงความทุกข์ระทมที่เธอต้องประสบมาตลอดระยะเวลา18 ปีและไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมาก่อนเธอพบรักและแต่งงานกับชายหนุ่มที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเธอและสามีรักกันมากและมีลูกด้วยกัน1 คนชีวิตครอบครัวดำเนินไปอย่างมีความสุขแต่เรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นกับเธอในเวลาไม่นานเมื่อตรวจพบว่าสามีป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทั้งที่สุขภาพสามีของเธอแข็งแรงและเป็นนักกีฬามาก่อนสามีของเธอเสียชีวิตหลังจากเธอคลอดลูกได้ไม่นานความพลัดพรากที่มาถึงอย่างรวดเร็วและไม่ทันตั้งตัวทั้งเธอและสามีกุมมือกันไว้ตลอดเวลาในนาทีสุดท้ายของชีวิตลาจากกันทั้งน้ำตา
เรื่องราวความห่วงหาอาวรณ์ระหว่างเธอกับสามีไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงนั้น หลังจากงานศพผ่านไปเธอพบว่าในทุกค่ำคืนเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่ตามลำพังทุกครั้งที่หลับตานอนเธอจะรับสัมผัสจากสามีเหมือนสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นทำให้เธอมีสภาพไม่เป็นตัวของตัวเองบางวันดูเป็นปกติบางวันดูเหม่อลอยมีความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันเกิดภาระหนี้สินและหน้าที่การงานไม่มีความก้าวหน้าทำให้เธอเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างมากญาติธรรมของผมนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะตอบเธอว่าคุณและสามีสร้างบ่วงผูกมัดติดกันไว้อย่างยากที่จะแก้ทางฝ่ายสามีเองก็ต้องการจะพ้นจากสภาวะดังกล่าวเช่นกันแต่ไม่มีทางออกเมื่อมีสภาพเสียชีวิตก่อนสิ้นอายุไขจึงต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นใจหนึ่งก็ห่วงหาอาวรณ์ใจหนึ่งก็สงสารคนรักเมื่อสบโอกาสฝ่ายสามีจึงดลใจให้ภรรยาเข้ามาขอความช่วยเหลือโดยอาศัยที่เคยเกิดเป็นพี่น้องกันมาก่อนในอดีตชาติฝ่ายญาติธรรมของผมเห็นถึงความเดือดร้อนอย่างนั้นจึงรับปากจะช่วยแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไปรักษาศีล 8ให้บริบูรณ์ครบถ้วนเป็นเวลา7 วันพร้อมทั้งสวดมนต์เจริญภาวนาไปด้วยหากทำได้ครบถ้วนในเช้าของวันที่8ค่อยเจอกันโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างยากเพราะเธอไม่เคยรักษาศีล 8มาก่อนในชีวิตศีล 5ข้อแรกพอทราบอยู่แต่3ข้อหลังเธอไม่ทราบศีลข้อที่6วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิความหมายคือเว้นจากการบริโภคอาหารในยามวิกาลหรือเลยเที่ยงไปแล้วและหลายท่านอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าการเว้นบริโภคอาหารหลังมื้อเที่ยงไปแล้วได้บุญอย่างไรคำตอบก็คือความอิ่มอาหารทำให้เกิดความง่วงนอนคำว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเป็นเช่นนั้นจริงๆและความง่วงคือหนึ่งในนิวรณ์5หรือที่เรียกว่ากิเลสหยาบที่ทำให้ปัญญาถอยหลังตรงกับคำบาลีว่าถินมิทธะผู้จะตัดนิวรณ์ข้อนี้ได้ต้องเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงแล้วสำหรับบุคคลทั่วไปคงทำได้เพียงแค่งดเว้นการบริโภคอาหารเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาการง่วงนอนเข้าครอบงำศีลข้อที่7นัจจะคีตวาทิตะวิสูกะทัศนามาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือการเว้นจากการดูหนังฟังเพลงเต้นรำร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีหรือการละเล่นใดๆหรือการตกแต่งร่างกายโดยเครื่องประดับและดอกไม้ของหอมอันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ทำไมการเว้นจากกิจกรรมเหล่านี้จึงก่อให้เกิดบุญทั้งนี้เพราะการดูหนังดูละครดูซีรีส์ก็ดีหรือการฟังเพลงการเต้นรำการร้องเพลงการเล่นเครื่องดนตรีล้วนเป็นการนำกิเลสเข้าสู่จิตทั้งสิ้นผู้ที่ติดอยู่ในอารมณ์เหล่านี้ย่อมไม่สามารถทรงสมาธิจิตได้และการตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องสำอางต่างๆก็ดีหรือเครื่องประดับหรือดอกไม้ของหอมก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนนำมาซึ่งความฟุ้งซ่านของจิตที่มีราคะคือจิตที่ติดอยู่ในความรักสวยรักงามยังมีความมัวเมาอยู่ในร่างกายของตนเองคือจิตที่ติดอยู่ในสังโยชน์ซึ่งแปลว่ากิเลสที่เป็นเครื่องร้อยรัดใจให้จมอยู่ในวัฏฏะ
เมื่อละกิเลสเหล่านี้ไม่ได้ ก็ต้องตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดอยู่อย่างนี้ไม่มีวันจบวันสิ้นศีลข้อที่ 8 อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการนั่งนอนเหนือเตียงต่างที่สูงและนุ่ม และหลายท่านก็อาจจะสงสัยอีก ว่าการเว้นจากการนั่งหรือนอนในที่นอนที่นุ่ม มีสปริงจะช่วยให้เกิดบุญได้ตรงไหน 100% ของบุคคลทั่วๆไปยอมรับว่า ความสุขที่สุดคือการได้นอนในที่นอนที่อ่อนและนุ่ม เมื่อร่างกายคุ้นชินและติดกับสัมผัสดังกล่าว จิตย่อมติดอยู่กับความสุขทำให้ขาดสติในการรับรู้เวทนา เมื่อขาดสติย่อมไม่สามารถเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ด้วยเหตุอย่างนี้นี่หนอทำให้ผู้ที่ทรงศีล 8ได้เป็นปกติ จึงมีอานิสงส์มากมายมหาศาล การรักษาศีล 8สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ จะสำเร็จหรือไม่ และพี่จะสามารถช่วยน้องให้พ้นจากบ่วงทุกข์ได้อย่างไร ติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์และอนุโมทนาสำหรับผู้ที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ